คุณเคยสงสัยไหมว่ามนุษย์จะทนรับความเจ็บปวดได้มากแค่ไหนก่อนที่สมองจะสั่งให้เรายอมพังพินาศเพื่อสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาเอาชีวิตรอดในทางจิตวิทยาเมื่อเราเจอกับโศกนาฏกรรมที่รุนแรงเกินกว่าจิตใจจะรับไหวกลไกการป้องกันตัวเองที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่การนั่งร้องไห้เพราะความเมตตาแต่มันคือการลบตัวตนเก่าที่อ่อนแอทิ้งไปแล้วสวมหน้ากากชิ้นใหม่ที่เข้มแข็งพอจนไม่มีใครกล้าเข้ามาทำร้ายได้อีกและกรณีศึกษาในวันนี้ก็คือตัวละครอย่างจิงส์ตัวละครที่บ้าคลั่งและมีเสน่ห์ที่สุดคนหนึ่งด้วยลักษณะของความย้อนแย้งที่ไร้เดียงสาแต่ก็พร้อมจะทำลายล้างทุกอย่างตรงหน้าได้ในเวลาเดียวกันคนส่วนใหญ่สะเทือนใจอยู่กับม่านน้ำตาและมองว่าเป็นโลกที่โหดร้ายบีบบังคับให้เธอต้องเสียสติจนนำไปสู่การหายไปของเด็กน้อยที่ชื่อพาวเดอร์แล้วเกิดใหม่เป็นอาชญากรตัวอันตรายแห่งเมืองซอนในโลกของอาร์เคนแต่เคยตั้งคำถามกันจริงๆไหมครับว่าภายใต้รอยยิ้มบ้าคลั่งและเสียงหัวเราะที่บิดเบี้ยวเหล่านั้นมันเกิดอะไรขึ้นในสมองของเธออย่างเป็นรูปธรรมกันแน่กลไกป้องกันตัวเองแบบไหนที่จิตใต้สำนึกเลือกใช้เพื่อเปลี่ยนเด็กขี้กลัวคนหนึ่งให้กลายเป็นระเบิดที่ไม่มีใครหยุดได้วันนี้เราจะมาดูกระบวนการทำงานของสมองและจิตใจของเธอผ่านมุมมองของวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาเพื่อดูว่าจิงส์เปลี่ยนจากเด็กที่ทำอะไรก็ผิดพลาดกลายเป็นอัจฉริยะผู้บ้าคลั่งได้ยังไงต้นตอของทุกอย่างเกิดขึ้นในคืนเหตุการณ์ระเบิดที่โรงงานล้างคืนที่ความหวังทั้งหมดของพาวเดอร์พังทลายลงไปด้วยมือของเธอเองเมื่อความพยายามที่จะช่วยชีวิตครอบครัวกลายเป็นการลงมือสังหารพวกเขาลงกับมือในทางประสาทวิทยาสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แค่ความเสียใจหรือความสะเทือนใจแต่มันคือสภาวะที่สมองกำลังถูกโจมตีด้วย Extreme Trauma หรือแผลทางจิตใจขั้นรุนแรงเฉียบพลันเมื่อสมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งมีหน้าที่ประมวลผลด้านความอยู่รอดและภัยอันตรายสามารถตรวจจับประจุความเครียดที่พุ่งทะลุปลอดจิตใต้สำนึกของเธอก็รู้ทันทีว่าตัวตนในฐานะพาวเดอร์นี้ไม่สามารถรับมือกับความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้อีกต่อไปยิ่งเมื่อรวมกับคำพูดของฝ่ายพี่สาวที่เธอรักที่สุดซึ่งฟิลขาดตะโกนตราหน้าเธอเพราะแกมันคือจิงส์ทุกครั้งที่แกเข้ามาทุกอย่างมันก็พังพินาศจนหมดซึ่งคำว่าจิงส์เนี่ยภาษาอังกฤษสามารถแปลได้ว่าตัวซวยครับคำพูดนี้กลายเป็นชนวนระเบิดลูกสุดท้ายที่ทำลายตัวตนของเธอให้แตกสลายอย่างสมบูรณ์ระบบประสาทจึงสั่งให้ตัดกระแสไฟในทันทีเกิดเป็นกลไกป้องกันตัวเองที่เรียกว่า dissociation หรือภาวะแยกตัวกระบวนการที่เหมือนแยกตัวเองออกจากความเป็นจริงกระบวนการที่ว่านี้ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกที่สมองจะลดการทำงานลงเพื่อตัดขาดความรับรู้จากความเจ็บปวดนึกภาพง่ายๆก็คล้ายกับวิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วมองตัวเองในฐานะคนนอกนั่นเองโดยในกรณีของพาวเดอร์ก็คือการเกิดเป็นจิงส์ขึ้นมาซึ่งนี่จะต่างจากภาวะคนหลายบุคลิกตรงที่เนื้อแท้ทั้งคู่ก็ยังคงเป็นคนเดียวกันเพียงแค่มีการเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นคนทั่วไปจึงอาจจะสรุปอาการของเธออย่างง่ายๆว่านี่คือเคสของโรค PTSD ขั้นรุนแรงที่พัฒนาไปสู่สภาวะจิตเภทเป็นเหยื่ออันน่าสงสารของสงครามระหว่างเมืองทั้งสองแต่นอกจากแผลใจแล้วสิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจมองข้ามคือสภาพแวดล้อมที่บีบคั้นของเมืองซอนในสังคมเดนคนที่ขับเคลื่อนด้วยความรุนแรงสมองของเธอจึงเรียนรู้ว่าถ้าเธอยังเป็นพาวเดอร์ผู้อ่อนแอเธอจะไม่มีวันรอดชีวิต
ไปได้จนถึงฝั่งบวกกับปมฝังลึกที่กลัวการเป็นตัวถ่วงจิตใต้สำนึกของเธอจึงกระหายการยอมรับเธอต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอมีค่าและไม่ได้ล้มเหลวอีกต่อไปแต่ว่าความพยายามฝืนขีดจำกัดเพื่อที่จะลบปมด้อยนี้นั้นกลับกลายเป็นตัวเร่งโศกนาฏกรรมให้ดิ่งลึกขึ้นไปอีกความบิดเบี้ยวนี้ถูกเติมเต็มผ่านซิลโก้ชายผู้มีแผลใจแบบเดียวกันชายที่เก็บเธอมาเลี้ยงในขณะที่โลกตราหน้าว่าเธอคือตัวซวยซิลโก้กลับเป็นคนคนเดียวที่เดินเข้ามาบอกเธอว่าพาวเดอร์นั้นอ่อนแอและตายไปแล้วเธอคือจิงส์และเธอนั้นสมบูรณ์แบบที่สุดเมื่อปมฝังลึกที่โหยหาการมีตัวตนได้รับการตอบสนองและยอมรับจากซิลโก้สมองของเธอจึงยอมรับชุดความจริงใหม่ยอมรับตัวตนที่บ้าคลั่งและยอมรับพ่อคนใหม่คนนี้ที่พร้อมจะโอบกอดเธอในแบบที่เธอเป็นในที่สุดแต่นี่คือความจริงทั้งหมดของจิงส์จริงๆหรือเปล่ามุมมองประสาทวิทยาและบาดแผลในอดีตที่เราเพิ่งผ่านดูกันไปมันคือคำอธิบายในมิติที่มองจิงส์เป็นเพียงแค่เหยื่อผู้ถูกกระทำจากโลกที่บิดเบี้ยวแต่ถ้าเราลองสลัดความสงสารทิ้งไปแล้วตั้งสมมติฐานใหม่ดูล่ะครับถ้าสิ่งที่เราเพิ่งคุยมาทั้งหมดมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเธอเสียสติแต่มันคือเจตจำนงในการเลือกวิวัฒนาการตัวเองเพื่อจะเอาชีวิตรอดคนส่วนใหญ่อาจมองว่าซิลโก้คือคนที่หล่อหลอมและส่งเสริมความบ้าคลั่งนี้ให้เธอแต่ในความจริงซิลโก้อาจไม่ใช่คนที่สร้างจริงแต่เป็นตัวพาวเดอร์เองต่างหากที่เลือกจะใช้ซิลโก้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเธอรู้ดีว่ากฎของเมืองซอนไม่มีพื้นที่ให้คนอ่อนแอและการเป็นพาวเดอร์มีแต่จะทำให้คนที่เธอรักต้องตายเธอจึงจงใจใช้พื้นที่ไร้ขีดจำกัดและอุดมการณ์ของซิลโก้มาเป็นสถานที่สลัดภาพเด็กขี้กลัวแล้วสร้างอัจฉริยะสุดอันตรายขึ้นมาโดยมีซิลโก้คอยสนับสนุนและโอบรับทุกอัจฉริยภาพความบ้าคลั่งของเธออย่างเต็มใจในฐานะของพ่อจิงส์ไม่ได้บ้าคลั่งอย่างไร้ทิศไร้ทางอาวุธและแผนการทุกอย่างของเธอถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างมีสติรับรู้เพื่อจะตอบสนองกฎการอยู่รอดเธอรู้ดีว่าซิลโก้ต้องการอะไรแล้วเธอรู้ว่าเธอต้องทำตัวยังไงถึงจะสามารถมีคุณค่าในโลกเตียงคนใบนี้ได้นี่ไม่ใช่สภาวะของผู้ป่วยที่ควบคุมตัวเองไม่ได้แต่เป็นสภาวะของมนุษย์ที่กำลังปรับตัวระดับโฮโมเซเปียนส์เพื่อไม่ให้ถูกคัดสรรออกจากธรรมชาติและนั่นคือเหตุผลที่ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับวายต้องพังพินาศก็จริงอยู่ที่วายกลับมาหาเธอด้วยความรักแต่กลับพยายามยัดเยียดสิ่งเก่าพยายามให้เธอกลับไปเป็นพาวเดอร์เด็กน้อยผู้อ่อนแอต้องคอยให้คนอื่นปกป้องและทำร้ายคนรอบตัวเสมอการกระทำของวายไม่ใช่การช่วยชีวิตแต่มันคือการปฏิเสธตัวตนปัจจุบันที่เธออุตส่าห์สร้างขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอดแต่ถึงอย่างนั้นนั่นก็ทำให้ตัวตนของพาวเดอร์ตัวตนที่ซ่อนอยู่ลึกๆตื่นขึ้นมาอีกครั้งหลักฐานที่พิสูจน์ว่าตัวตนในอดีตนี้ไม่เคยหายไปไหนอีกทั้งยังตื่นขึ้นมาคอยจักกระเยาะอยู่ในหัวกับจิงส์ก็คือฉากต่อสู้บนสะพานกับเอ็กโคในวินาทีที่เอ็กโคจะนักหมักเพราะเห็นแววตาของเด็กน้อยในวันวานจิตใต้สำนึกฝั่งพาวเดอร์ที่โหยหาเพื่อนเก่าได้สั่งให้เธอยิ้มยอมรับและตัดสินใจกดชนวนระเบิดเพื่อจะทำลายตัวเองทิ้งไปซะเมื่อสภาวะชักกระเยาะนั้นหาทางออกไม่ได้สมองขัดแย้งกันเองจนรับไม่ไหวจิตใต้สำนึกเลยเลือกที่จะตายเพื่อจบทุกอย่างลบทั้งสองตัวตนทิ้งไปพร้อมกันเพื่อหยุดยั้งความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุดเมื่อหน้ากากแห่งความบ้าคลั่งนี้ทำงานไปจนถึงขีดสุด
แล้วคำตอบไหนกันแน่ที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองตัวตนที่ต่อสู้กันไม่หยุดได้เธอควรเป็นจิงส์หรือควรเป็นพาวเดอร์คำตอบนั้นปรากฏขึ้นในซีซั่น2ผ่านมรสุมที่พุ่งเข้าใส่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าการตายของซิลโก้หายนะที่เธอสร้างขึ้นมาอีกครั้งแต่การเข้ามาของเด็กน้อยอีชาก็ได้ช่วยเติมเต็มและเยียวยาจิตใจที่แหลกสลายก่อนที่โศกนาฏกรรมจะซ้ำรอยลงอีกรอบเมื่ออีชาต้องสละชีวิตเพื่อปกป้องเธอความสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำอีกได้บีบให้ตัวตนทั้งสองฝั่งยิ่งอาละวาดรุนแรงขึ้นจนสมองของเธออยากจะทำให้ตัวเองตายไปซะคนที่เข้ามาหยุดสภาวะชักกะเยอร์นั้นก็คือเอ็กโคคำพูดของเอ็กโคณตอนนั้นการเตือนสติเธอว่าคนเรายังเริ่มใหม่ได้เสมอและมันยังคุ้มค่าที่จะลงมือทำเพื่ออะไรสักอย่างประโยคนี้ไม่ได้ไล่ให้เธอไปเป็นใครทั้งนั้นแต่เป็นแรงผลักดันที่ฉุดมนุษย์ผู้แหลกสลายขึ้นมาให้สมองหยุดจมอยู่กับอดีตและมองหาทางก้าวต่อไปในอนาคตเมื่อมองเห็นช่องทางรอดสมองของเธอจึงได้ทำสิ่งที่เรียกว่า integration หรือการหลอมรวมตัวตนเธอรู้แล้วว่าทั้งพาวเดอร์อดีตที่มีบาดแผลและจิงส์ปัจจุบันที่มีพลังเธอไม่จำเป็นต้องทิ้งฝั่งไหนทั้งนั้นทั้งสองต่างก็คือตัวเธอหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันก้าวข้ามจากเด็กขี้กลัวที่ไม่เคยควบคุมอะไรได้กลายเป็นมนุษย์ที่ตื่นรู้และยอมรับทุกเศษเสี้ยวความบ้าคลั่งของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ความเก่งกาจของจิงส์คนนี้ไม่ใช่ความบ้าคลั่งที่คาดเดาไม่ได้แต่คือความบ้าคลั่งที่มีสติควบคุมอาวุธทุกชิ้นแผนการทุกอย่างไม่ได้ทำไปเพื่อประโจทย์โลกหรือเรียกร้องความสนใจจากใครอีกต่อไปแต่ทำไปโดยเจตจำนงเด็ดขาดที่จะปกป้องสิ่งที่มีคุณค่าของเธอที่ยังเหลืออยู่บทสรุปเรื่องราวของจิงส์และพาวเดอร์จึงไม่ใช่เรื่องราวของเด็กผู้หญิงที่จิตใจพังทลายจนกู่ไม่กลับแต่มันคือเรื่องราวการเดินทางของมนุษย์คนหนึ่งที่ถูกโลกขยี้จนแหลกสลายแต่สามารถประกอบเศษเสี้ยวที่แตกหักเหล่านั้นขึ้นมาใหม่เป็นการวิวัฒนาการที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่โลกเดนคนอย่างซอนจะสร้างขึ้นมาได้เรื่องราวของจิงส์อาจจะดูเหมือนนิทานดักๆในโลกแฟนตาซีแต่ในความเป็นจริงโลกที่เรากำลังนั่งหายใจกันอยู่ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะมันก็คือโรงงานผลิตสภาวะแบบนี้ขนาดใหญ่ที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงถ้าเราลองถอดรหัสคำว่าบ้าคลั่งของจิงส์ออกมาแท้จริงแล้วในโลกปัจจุบันก็มีผู้คนจำนวนมากที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความกดดันและความเครียดแทบจะตลอดเวลาและหลายๆครั้งที่เมื่อมันพึงขีดสุดความบ้าคลั่งนี้จึงได้ปรากฏออกมาในรูปแบบของความสุดโต่งความสุดโต่งที่มนุษย์ยุคนี้ใช้เป็นเครื่องมือเอาชีวิตรอดใช้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ให้เสียสติไม่ว่าจะเป็นความศรัทธาต่อบางสิ่งบางอย่างจนละเลยเหตุผลการแยกตัวออกจากสังคมอย่างเด็ดขาดไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครหรือกระทั่งการใช้ชีวิตเพียงแค่เพื่ออยู่รอดไปวันๆและอีกนับไม่ถ้วนเมื่อมนุษย์ถูกความกดดันของสังคมขยี้จนหลังชนฝากลไกของสมองจึงสั่งให้เราต้องสุดโต่งในทางใดทางหนึ่งเพื่อไม่ให้ตัวเองทุกข์เลื่อนหายไปจิงส์จึงไม่ใช่ปีศาจที่อยู่ไกลตัวเราแต่เธอคือกระจกสะท้อนภาพของผู้คนในโลกความจริงที่เลือกจะผลักดันตัวเองไปให้สุดขอบเพื่อตอบโต้โลกที่แหลกสลายใบนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้มีกี่ครั้งที่คุณเองก็กำลังสวมหน้ากากชิ้นใหม่เพื่อฆ่าตัวตนที่อ่อนแอในอดีตทิ้งไปและมีกี่บาดแผลที่คุณต้องแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นเพียงเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดให้พ้นในแต่ละวันในคลิปหน้าเราจะยังคงหยิบเศษชิ้นส่วนต่างๆของจักรวาลแห่งนี้มาดูความจริงกันต่อกดติดตามและรอดูในคลิปถัดไปได้เลยแล้วคุณล่ะตีความสุดโต่งของจิงส์ยังไง
คอมเมนต์บอกมุมมองของคุณไว้ได้ แล้วเจอกัน